ยอเนาะยิ้มอย่างนี้แหละนี่เขาบอกว่าคนปากกากยอเนี่ยไม่พูดเยอะเรื่องกินเอาเวลาไปทำงานดีกว่าเขาบอกคือเรื่องกินไม่ใช่เรื่องใหญ่มีอะไรก็ใส่อย่างนั้นใช่ไหมแต่พอเราไปดูเลยตื่นเต้นเอกโซติกไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรยะเราไม่เคยเห็นสักเรื่องเลยอะเป็นอาหารที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เรารู้มาทั้งหมดเปิดพาเลตเยอะเหมือนกันนะลองไปกินดูเด็ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันไกลแสนไกลยังไงนะแต่ทำไมถึงอยากมาทำทริปเมนูปากกากยอค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือทางพี่แจ๋พี่ปูพี่แอมจะอยากถ่ายสูตรใช่ไหมแต่ว่าถ่ายสูตรอันนี้ก็อาจจะเอาไปใช้ยากหรือเปล่าคะไม่หมายความว่าตอนที่เราไปจะทำสมุยอ่ะมันก็เริ่มไม่ใช่การถ่ายสูตรปกติของเราแล้วเนาะจะเรียกว่าอะไรมันมีสิ่งที่แย่งความสนใจไปเยอะเนาะถ้าเป็นทริปเราที่ไปถ่ายสูตรอ่ะเราไม่สนใจเรื่องอื่นเลยที่เฟิร์นค่อนแคปพวกพี่ว่ากินอยู่นั่นน่ะนะถ้าเป็นทริปที่ถ่ายสูตรอะพวกพี่กินวันหนึ่ง6 มื้อนะวันแรกเราไปช้างรู้สึกเห็นช้างใกล้มากแล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมการดูแลช้างมันตกอยู่ในกำมือของปากกากยอเยอะจังปากกากยอนี่เขาถือว่าช้างคือวิญญาณของข้าวเนาะช้างนี่นะถ้าเราฝันเห็นช้างเนี่ยก็แสดงว่าปีนี้ได้เข้าเยอะเพราะนั้นเป็นขวัญของข้าวถ้าปากกายอไม่เลี้ยงช้างนี่ก็คิดว่าความเป็นปากกายอนี่จะต้องหมดไปในเรื่องเกี่ยวกับสรรพสิ่งมันจะไม่มีความเป็นตัวตนของปากกายอแล้วเพราะว่ามันจะแบ่งนะนาทีคือผีน้ำทีกระจากอกระจาหอกโคกระจามุกโคกระจาตาบาเต้กระจาตโรกระจาเขาเรียกว่าทั้งหมดในรวมกันเขาเรียกว่าตโรหมายถึงว่าสรรพสิ่งไม่รู้ว่านอกประเทศไทยเป็นไงอ่ะแต่พี่ว่าข้าวในประเทศไทยอ่ะทุกภาคเลยมันสำคัญนะแล้วก็ส่วนใหญ่เอาไปเล่นในพิธีหมดอ่ะนึกออกปะมันเป็นอาหารหลักของเราเนาะข้าวคืออาหารหลักของคนไทยเพราะนั้นไปที่ไหนก็ตามเขาก็จะพูดเรื่องข้าวมันก็มีข้าวหลายส่วนที่สำคัญนะที่เราเห็นคือข้าวปุ๊ที่ฝรั่งตำแล้วเธอตำไม่ได้มันแบบหนืดมากโมจิเนาะคล้ายๆโมจิไงโมจิส่วนใหญ่นะคือส่วนใหญ่คือการทำข้าวปุ๊มันก็จะมีไม่กี่งานเนาะแล้วก็จะมี1 งานมัดมืออย่างเงี้ยส่วนใหญ่คือเราจะเห็นจากงานมัดมือเยอะข้าวปูนี่สมัยโบราณนี่สมัยเจคิสถานหรือเปล่ามาจะล่าอาณานิคมนะเพราะอย่างนั้นทหารกะเหรี่ยงเนี่ยมาร่วมเสร็จแล้วเขาไม่มีเสบียงไม่รู้จะทำยังไงต้องเอาเสบียงอย่างไรเพราะนั้นเนี่ยเขานั่งประชุมกันเสร็จแล้วเขาจะต้องบอกว่าเอาข้าวมาตามที่มันจะไม่เน่าก็ต้องใส่งาต้องใส่เกลือใส่งาแล้วก็ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้แล้วมาทำแล้วมาแปลงเป็นหมวกทหารเสื้อเกราะทหารอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปสู้รบนี่เขาก็จะกิน
ข้าวโพดที่สร้างเป็นหมวกใช่ไหมสร้างเป็นเสื้อใช่ไหมอันนั้นไปที่ไหนก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องหุงข้าวเผาปลาใช้ไฟแล้วออกศึกปุ๊บนี่ทหารทุกคนนี่จะต้องมีเข้าเนี่ยเข้าทำงานเลยค่ะเป็นหมวกเป็นโล่กำบางมันจะแข็งนะพอถึงเวลานะฟันด้วยมีดธรรมดามันจะไม่เข้ามันจะเหนียวเหมือนกับยางรถปัจจุบันเพราะนั้นการฟันมันจะไม่เข้านั่นแหละมันมาจากการเป็นทหารแล้วก็มีข้าวอะไรเมอะไรนะ เมตอ เขาบอกว่าเมตอเนี่ยเวลาห่อโดนหัวเข่าไม่ได้นะ โดนแล้วจะทำไมนะ ไม่สุก มันจะไม่สุก บ้านนู้นก็บอกนะ จริงๆต้อง บ้าน เทส ช้าง นะ ก็บอกนะ จริงต้องเทส เขาแปลกเขาบ เม อก ต ไม่ อ สุก มี ยัง ห่อ ไงก็ สอง ไม่ ประ สุ เภ ก ทด้วย มีห่อเป็นเชฟผอมนี่เป็นเชฟ ตัวเมีย ตัวเมีย ผู้ชายกับผู้หญิงนะ แล้วก็มีเชฟใหญ่นี่เชฟใหญ่ เชฟสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เป็น สามเหลี่ยม มีกลวยกับมีสามเหลี่ยม อ่า อืม เห็นทางนี้เขาพูดบอกว่าเอาไว้เรียกขวัญลูกชายกับลูกสาว แล้วเขาบอกว่าเวลานึ่งอ่ะถ้ามันมีแต่ตัวเมียอย่างเดียว อืม มันจะไม่สุกทั่ว อ๋อจริงเหรอ ใช่ ต้องแบบว่าทำตัวผู้เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นวิทยาศาสตร์ไหม ไม่ นั่นน่ะ รู้ สิ เราลองวิเคราะห์กันเล่นๆไหมคะทำไมห้ามโดนหัวเข่ากันทำไมถึงต้องมีสองแบบ ถามนะ ถามว่าเหรอจริงเหรอ จริงแล้วจะรู้ได้ยังไง ถ้าโดนหัวเข่าอ่ะกลวยอาจจะหลุดออกจากกัน มันอาจจะแบบอยู่ในโพสิชันที่ต่ำไป หรือว่าให้เป็นท่านั่งที่เวลาทำแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า ห้ามโดนหัวเข่า แล้วแบบเขาทำงานเป็นทีมนะ จะมี2-3 คน คนหนึ่ง ม้วนปิดแล้วก็ส่งแล้วถือไว้ แล้วก็อีกอันก็ไปใส่ประกบกัน คือเขาจะ และ ไม่ อีกคนหนึ่งมัด ไม่อยากให้ถือใกล้ๆพื้นไหมหัวข่ เหมือนแบบเขาจะต้องส่งอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหมเขาก็ต้องถือสูงหน่อย นี่เหมือนเลยว่ะ เหมือนแบมบู รสชาติเป็นไง ก็ธรรมดาจิๆ มันก็มีถั่วอะไรเงี้ย เพราะว่า เขาไว้กินเล่นหรือว่าไง ก็สมัยก่อนมันก็เป็นวิถีชีวิตที่ว่า ถูกต้องเลย มันไม่มีอะไรกินไง จืดๆ ก็เลยแบบว่าทำแบบนี้เหมือนเป็นขน อ๋อ ม นี่ ให้ เป็น เด็ สาม ก อั ๆ น กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรยน้ำตาล อันนี้ก็หวานนะ ข้าวเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆสำหรับคนปากกยอ จริงๆข้าวปากกยอมันจะมีหลายสายพันธุ์ แต่ละพื้นที่ก็จะมีสายพันธุ์เนาะก๋อยเชียงใหม่เชียงรายก็จะมีข้าวเฉพาะถิ่นเนาะแต่ว่าคือสี่ที่แบบคุณค่าทางอาหารที่แบบของคนปากกยอก็คือข้าวเนี่ย1 ปีเขาปลูกแค่ครั้งหนึ่งฉะนั้นสารอาหารในดิน แล้วก็ข้าวที่ปลูกแบบโดยที่เราไม่ได้ใส่สารเคมีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สารอาหารหรือคุณค่าของข้าวปากกยอเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายอย่างเงี้ยแล้วก็แป้งหรือแม้ที่ว่าน้ำตาลนะบางทีคนปากกยอกินข้าวเยอะ แต่ว่าเราสังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยมีเรื่องของความอ้วนเพราะว่าในตัวข้าวอาจจะไม่ค่อยมีพวกน้ำตาลพวกเยอะแต่มันจะมีสารอาหารด้านอื่นนะแล้วก็ไม่มีขายนะโดยปกติคือข้าวปากกยอถ้าเป็นข้าวเราจะไม่มีขายคือด้วยวิถีชีวิตแล้วคือปลูกไว้กิน แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปีต่อไปก็ทำใหม่ในสมัยก่อนเขาจะเก็บไว้ปีต่อปีจะไม่มีการขาย เมื่อก่อนเนี่ยพระเจ้าได้สร้างโลกนี่นะ ข้าวนี่เม็ดหนึ่งขนาดเนี่ยแต่ปยอไปมนุษย์เราเนี่ยไปทำผิดต่อพระเจ้า พระเจ้าก็เลยสาปแช่งแล้วทิ้งลงมาแตกหมดเลยเหลือเม็ดเล็กนิดเดียว ไก่ป่ามากิน เสร็จแล้วปากยอยิงไก่ป่าได้ ในหลอดคอไก่ป่าจะมีข้าวแล้วเขาออกมาแล้วมาปลูกโอ้อร่อยเขาเรียกว่าบือชอมีคือไก่ป่าเขาเรียกภาษาไทยกับข้าวไก่ป่านกฟีดไปกินอีกมันก็มาอยู่รวมกันตรงคอนี่แหละ
ปลากระยอไปได้นกฟีดกลับมากินมันมีเม็ดข้าวอยู่ตรงนี้ก็ไปปลูกเอาปลูกพอกินอร่อยก็เรียกว่าบือทบพี่แล้วก็อีกพันหนึ่งก็เมื่อไอ้สองตัวนี้ผสมกันใบมันต่างหากแล้วใบมันยาวกว่าธรรมดาเขาบอกใบยาวเข้าใบยาวหรือบูทอล่าแล้วก็เมื่อบูทอล่าเนี่ยเอามาปลูกรวมกันอีกจะมีเม็ดออกมาใหม่อีกมันกลายพันธุ์อีกก้นมันจะดำเขาเรียกว่าบูซูคีเข้าก้นดำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนี่สรรพสิ่งซึ่งให้มาไม่ใช่เราไปทำเหมือนเข้ากอขอใช่ไหมดัดแปลงยีนมันผสมแต่ธรรมชาติให้มาเพราะฉะนั้นเมื่อธรรมชาติให้มาปลายอเคารพธรรมชาติเขาก็จะต้องนับถือสิ่งที่ให้ชีวิตคือข้าวข้าวพันธุ์ของสายพันธุ์ของปากากยอ เยอะมาก 200 กว่าสายพันธุ์ตั้งแต่กินไหมไม่ซ้ำเลยอ่ะ ข้าวเขาก็คล้ายข้าวญี่ปุ่นนะ มีความเม็ดสั้นกลม ยาวกว่าญี่ปุ่น เหนียว นิดนึง เหนียวนิดนึง สั้นกว่าไทย แล้วแต่สายพันธุ์ อืม มีข้าวไร่ข้าวนา เราไปทุกบ้านนี่ยังเห็นเม็ดข้าวไม่เหมือน ไม่เหมือน ทุ กัน บ้าเลย ข้าวเบอร์เนี่ยมันมีสารพัดหน้าตาเลยแล้วแต่พี่กินมา สารพัดวิธีท มีบางท่าเท่านั้นที่เหมือนกัน ำท่าที่มีข้าวมีน้ำ มีข้าวมีน้ำ มีความร้อน เ มีเนื้อ มีเนื้อสัตว์ มีผัก ใช่เคี่ยวข้าว เคี่ยวข้าวเอา ก็ ข้าว เหมื ไป อนมัน คั่ว เหมือนอาหารตามสั่งเห ก็ มือน มี กันนะ นะครับบางที่เอาข้าวไปคั่ว ใช่ นะครับบางที่ใส่ข้าวเลย ที่เหลือแล้วแต่มือคน นี่เอาตะไคร้ แล้วแต่ ไปต้ม ของเหลือในตู้เย็นด้วย ใช่ ซ้ำบางทีอ่ะ สมัยก่อนอ่ะคือแบบคนปากากยอจะไม่ได้มีข้าวกินเยอะเหมือนสมัยนี้นะข้าวมันเหลือน้อย แต่ว่าครอบครัวมันเยอะ จะทำยังไงที่เราจะกินกันให้ได้ครบทั้งบ้านอ่ะอย่างเงี้ยก็คือจะได้อิ่มทั้งบ้านทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยก็คือมันก็เอาข้าวนั่นเป็นสารตั้งต้นเนาะแล้วก็ใส่กับผักใส่กับเนื้อใส่กับนกกับหนูแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปเงี้ย ข้าวเบอร์นี่หมายความว่าข้าวอ่ะมันนิดเดียวนะ และคนถ้า7-8 คนครอบครัวหนึ่งอ่ะถ้าเราหุงมันก็ไม่พอกิน เพราะว่าเราต้องหาผัดหันอะไรมันแกงข้าวเบอร์ทานให้มันจะได้เพิ่มขึ้น แล้วก็เราจะได้มันจะได้เยอะขึ้นไงเราต้องกินได้หลายๆคน
แต่มีความเศร้าตอนกินข้าวเบอร์อะ ครับซ้อนครับ โนโนไม่ใช่เศร้าเรื่องนั้นเศร้า เนี่ย เศร้า จริงๆ เวลาเขาเล่าอ่ะ ใช่เขา อ๋อ เขาบอกว่าไงเขา สมัย มันเป็น ก่อน ข้าวเบิร์นมาสมัยก่อน คือ ถ้าเกิด ป้าสม ว่น ศรีหรือโทกิก็พูดเรื่องเดียวกันนะ ใช่เนี่ยตะกี้นี้นอลาวาก็พูดเหมือนกันเขาทำข้าวเบิร์นนี่คือตอนที่เขาอาหารขาดแคลนหรือว่า จนที่สุด ไม่มีจะกิน กินไปร้องไห้ไปอ่ะสำหรับพี่นะ แต่ถ้าเกิดไปถึงกรุงเทพแล้วให้กินเฉพาะตอนเช้าอาจจะเป็นอาหาร good breakfast นะ แต่ถ้าฟังเรื่องราวเขาอะมันแบบโอ้โหคนอะไรนะเอาข้าวมาบานเสร็จยังไม่พอ ตักข้าวที่บานแล้วมาเป็นกับอีก ก็คือนาบเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวแล้วคน ใช่ครับ จริง ๆ ไม่มีน้ำมันไหมไม่ค่อยมีน้ำมันนะ จริงๆแล้วเหมือนดึงกลิ่นนอกเตาไปใส่ในหม้อ กับข้าวถ้าทำใช้ฟืนกับใช้แก๊สรสชาติมันต่างกันครับ ต่างกันครับมัน แก๊สนี่ไอ้นี่ดีกว่า ไอใช่ครับพวกฟืนพวกถ่านอ่ะอร่อยกว่ารสชาติมันจะ แล้วอย่างเงี้ยเราใช้ไม้อะไร เขาเรียกว่าไม้ก่อครับ ฮะ ไม้ก่อ ไม้ก่อ ครับ อันนี้ใช้ข้าวอะไรเบอร์อะไร บือโปโลครับ มันเป็นข้าวนาครับ เบอร์โปโล เบอร์โปโล แล้ว ไม่ใช่ข้าวไร่ แล้วเบอร์โซเบอร์อะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้บือโปโลครับ อันนี้ใส่อะไรจ๊ะ หัวปลีครับ อะไรนะ หัวปลี หัวปรีตอนนี้คือหัวปรี ใบหดทีหลัง นะครับ เป็นผงชูรสของปากยอ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้หม้อนี้ ด้านนี้กินจริงเลยนะ ไม่ใช่ล้อเล่น ระวังร้อนนะ เป็นรูเป็นรู เจ้าตัวชิมหรือยัง ยังนะเลย ชิมเลยชิมเลย นี่ผมต้องชิมหน่อยว่ามัน เจ้าตัวชิมหน่อย เติมเกลือนิดนึง เอาเลยเติมเห็นตรงกันมันอร่อยแล้วนะ แต่ว่าใส่เครื่องเทศอีก ใส่ ต้อง ไม่ต้องเผ็ดเพราะว่า ผมไอเผ็ดนี่พอแล้วครับ ไม่ เพราะว่า แต่ ใส่ เครื่องเทศอะจะใส่อะไรอีก เกลืไม่มีแล้วครับ ไม่มีเอาแต่เกลือเหรออ่ะลุยแล้วเราต้องใส่อะไรใส่ผักอะไร ไม่ใส่แล้วครับ แค่เนี้ยเหรอ ครับ คั่วอย่างนี้เลย ใช่ครับ หอม มาโรยผักอะไรอีกไหม ไม่ละครับ ได้แล้วโรยแล้วอยู่ในนี้หมดแล้ว หมูช่วย คนที่มาอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่ในความเชื่อคือยังคือทุกคนเราคือเป็นพี่น้องกันการที่เนี่ยทุกคนมาที่เนี่ยคือถือว่าเป็นพี่น้องกัน การที่เรามาเจอกันมันเป็นถือว่าเราได้กลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างเงี้ยนั่นคือการที่เราทำกินข้าวเบิร์ด้วยกันเนี่ยก็คือว่าเป็นเราเป็นพี่น้องกัน Bờ bề đoà lơ khó đưa đơ Đỏ bù ve Thờ qua ơ kuna kuna na kuna Thờ qua ơ kuna kuna na Mơ xa bờ lê o đi sô Kuna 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 จะว่าไม่ใช่ผมมาเป็นเพื่อน จริงๆในความเชื่อของคนปากกยอมันเยอะเนาะแต่ว่าคือส่วนใหญ่คือกระปูเข้าไปล้างค้างใน1 ปีมันมีครั้งหนึ่งแล้ววันที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราไม่รู้ว่าธรรมชาติในปีนั้นมันให้อะไรบ้างอย่างกรณีที่ชาวบ้านเขาปลูกเขาว่าเกี่ยวข้าว
ว่าจะได้ตีเข้าปุ๊บเกิดฝนพายุมาอย่างเงี้ยแล้วข้าวมันแช่อยู่กับน้ำอย่างเงี้ยก็รู้เลยว่าข้าวไปเนี้ยจะอร่อยไม่อร่อยนะพอไปกลั่นออกมาเป็นเหล้าเนี่ยเรารู้เลยว่ากลิ่นกลิ่นชื้นกลิ่นนู่นกลิ่นนี่มาหรือข้าวเก่าหรือข้าวเนี้ยคนบอกว่าถ้าข้าวจะอร่อยคือยอดข้าวเขาต้องอร่อยแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกลั่นเหล้าให้อร่อยได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้วยนะอันนี้คือหุงข้าวเสร็จเขาก็จะเทไว้นี่เป็นแป้งข้าวหมากเนาะแป้งข้าวหมากนี่คือผสมกับแป้งในเมืองเพราะว่าเขากลัวด้วยความหนาวด้วยหนาวที่เขาจะทำให้เชื้อที่ข้าวมันเดินไม่ดีก็เลยต้องผสมแป้งที่เป็นแป้งยีสต์เหรอ ยีสต์ใช่ครับในเมืองผสมด้วยเพื่อให้มันเดินไวขึ้นแล้วเดี๋ยวอันนี้จะกลายเป็นแป้งหมักสาโทใช่ครับทำเป็นสาโทก่อนข้าวจะสำคัญกับเงินนะคุณปริยอเนี่ยคือทุกกระบวนการก็คือจะมีแต่ข้าวแล้วก็ข้าวจะเก็บไว้สัก4 ส่วนแรกเอาไว้กินเองส่วนที่2เอาไว้ให้กับสัตว์ป่าก็คือที่อยู่ในไร่ในส่วนที่อยู่ในป่าที่มาคอยดูแลไร่สวนเราก็คือส่วนนั้นก็คือแล้วส่วนที่3ก็คือเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่คนปริยอจะมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงในบ้านเราก็มีไก่มีหมูมีนู่นมีนี่ส่วนที่4ก็คือไว้สำหรับแขกบ้านแขกเมืองมาหาแล้วส่วนไหนไว้ทำแป้งหมักข้าวที่เราเก็บไว้กินนั่นแหละครับเราจะไม่มีไว้ขายนะคือข้าวปริยอคือจะไม่มีขายแต่มีแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยแจกบ้างเอาให้กินบ้างเนี่ยอันนี้มีแต่ความเชื่อเรื่องการแต่งงานนี่มันเหมือนกันทุกประเทศเลยนะมันจะเกี่ยวกับความมึนเมาอ่ะต้องกินเหล้าเท่าไหร่7 ขวดแล้วเหล้าที่ทำในพิธีงานแต่งมันมีกรรมวิธีต่างจากเหล้าที่กินทั่วไปที่ต้มกินปกติไหมคือช่วงที่เขาจะแต่งงานเนี่ยเขาจะดูเรื่องวันเรื่องดูเสร็จเรื่องอะไรเนาะระหว่างกับแต่งงานแล้วก็จะต้มเหล้าเนี่ยมันก็ต้องอย่างที่อะไรที่เป็นไม่ใช่มงคลให้เกิดอย่างเงี้ยทะเลาะวิวาทกันหรือบางทีมีคนเสียชีวิตอย่างเงี้ยเหล้าจากที่เราจะมาทำพิธีก็อาจจะเป็นแค่เหล้าธรรมดาก็กินนั่งกินไปจะประกอบพิธีกรรมไม่ได้มันถือว่าเป็นไม่มงคลเนาะที่ทำเหล้าเขาก็ให้เด็กยังไม่แต่งงานเด็กสาวพรหมจารีใส่ชุดขาวตำด้วยปั้นด้วยมาทำข้าวหมักใช่ข้าวหมักก็ปั้นใช่ไหมแล้วเขาก็เก็บทุกครั้งที่เอาไปใช้เนี่ยเขาจะเก็บไว้ก้อนเก็บก้อนไว้เป็นหัวเชื้อนี่หมดแล้วตัดกินเลยเริ่มตั้งแต่หุงข้าวเนาะที่จะทำเหล้าพิธีเนี่ยก็คือจะไม่กินพวกของเสียของเน่าของดองเช่นน้ำปูหรือกะปิไอ้พวกนั้นคือเขาถือว่าเป็นของเสียเพราะมันต้องใช้กับงานมงคลพวกนี้แต่คนที่ต้มเหล้าก็ต้องแบบต้องมีความบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็แป้งข้าวหมากก็เป็นแป้งข้าวหมากที่ทำมาจากเด็กผู้หญิงที่มีความบริสุทธิ์เนาะเช่นเด็กผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยเหมือนกับความเชื่อสมัยก่อนที่ยังใส่ผ้าขาวอยู่ถือว่าจะเป็นแป้งข้าวหมากที่สมบูรณ์เอาไปประกอบพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ที่เป็นมงคลได้ครับในการทำแป้งข้าวหมากต้องมี3 คน2 คนไม่ได้1 คนก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ตามหลักความเชื่อพอทำแป้งข้าวหมากเสร็จพอแป้งข้าวหมากเอาไปตากแห้งจนมันแห้งก็ไปกันเป็นต้มเหล้าปกติงานแต่งบางประเทศเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือเรียกว่าลิเกลงใหญ่แต่งตัวสวยจัดแต่ของปากากยอไม่ใช่ของปากากยอนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวโคตรเพลนแบบ very simple ไม่แต่งหน้าธรรมดาไม่มีเครื่องไม่มีเฮดไม่มีเฮดพีซแต่เรื่องใหญ่ของงานก็คือล้มหมูกับเหล้าหมูกับเหล้าปากยอมันมีทั้งคริสเตียนเนาะมีทั้งพุทธอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปากยอที่ยังนับถือบรรพบุรุษผีบรรพบุรุษอย่างเงี้ยนับถือผีนั่นแหละครับแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนก็มีความเชื่อหรือมีความแตกต่างกันอยู่เฉพาะถิ่นอย่างเงี้ยอย่างกรณีที่ของบ้านเราของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผสมละแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นดั้งเดิมอยู่เช่นการที่เจ้าบ่าวมาแต่งงานเนี่ยมันก็จะมีการผู้ใหญ่ทั้ง2 ฝ่ายมานั่งคุยกันแล้วก็ถกกันด้วยโมทาอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะ
ทำกันต่อรถเละมันจะเป็นการต้อนรับก็จะมีเหล้าพิธีจากเฒ่าผู้แก่นะครับแล้วก็จะมีการอุทาทั้งสองฝ่าย cho cái lớp chạy chậm quả sơ quả chỉ chưa quả là chú hay quả trai hay lớp mù bị lưu hay lớp hò bị lưu trò hay lớp mù bị chuyểnที่hay lớp là được cái เราคิดว่าเหล้าในงานเนี่ยอร่อยน้อยสุด เพราะว่าเพิ่งรู้ความลับเขาทำแต่ละบ้านเนี่ยแทนที่เขาจะกินทีละขวดไปเรื่อยๆนะเขาเอามาเทรวมกัน มันก็เลยหลายรสเนาะ mix blend มิกเป็นเบลนด์ คือเมาเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าความยูนิคและอร่อยน้อย พิธีกรรมเขามีการล้มหมู ไม่รู้สิถ้าจะมาตามเผ่าเนาะต้องอย่าไม่อินอ่ะเพราะว่ามันจะมีหลายอย่างที่เผ่าเราไม่ได้ทำแต่เผ่าเขาทำอย่างเงี้ยอย่างเผ่าเขาฆ่าหมูแล้วก็ล้มเขาถือเป็นเกียรติแต่เราอ่ะอยากจะเข้าไปถ่ายนะกล้องก็ไปแล้วอีนี่ก็โอ้ยกลัวก็โอเคกลัวก็ได้กลัวระดับหนึ่งแต่พอกลัวเสร็จก็ต้องทำใจแล้วก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็เหมือนกับเปลี่ยน mindset ว่าอ๋ออย่าเวอร์ตอนกินหมูที่กรุงเทพเขาก็ผ่านเขียงหมูนี่นาไม่ต้องเวอร์ไปกว่านี้แต่ไม่อยากดูตอนเขาฆ่าก็ไม่เป็นไรพิธีกรรมก็คือเขาแบะหมูแล้วเขาค่อยๆบูชเชอร์แต่เขาบูชเชอร์ที4 ตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพิธีกรรมบางอันนะที่เรารู้สึกว่าเป็นออร์เคสตราก็คือว่ามีผู้ชายนั่งวงอยู่ประมาณ10 กว่าคน20 คนอ่ะมาช่วยกันหั่นเป็นพาร์ทเป็นบูชเชอร์เลยแล้วเขาก็จะให้ทุกคนเอากลับบ้านเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเขาเรียกว่าค่อนข้างเป็นมหากาพย์มหากาพย์การชำแหละจริงๆต้องบอกเป็นรับโซดี้แล้วเป็นออร์เคสตราแล้วเขาก็จะตัดคอหมูเอาไปปักไว้ตัวที่1ไปแขวนแล้วก็ตัวที่2แต่ถ้าเราไม่มองให้มันน่าเกลียดนี่ถ่ายรูปมาด้วย แขวนที่เดียวกันเลยวะ แขวนเรียงเลยปุ๊บแล้วก็ยังมีนะเขาให้เอาเครื่องในตับของหมูอ่ะเราชำแหละตรงนี้ใช่ป่ะบ้านนู้นอ่ะเขาจะมีเจ้าบ่าวกับผู้ใหญ่อยู่เขาก็จะอุ้มไปให้ดูว่าตับมันดีไหมเป็นการเสี่ยงทายอ่ะถ้าตับดีแปลว่าราบรื่นเขาก็จะฆ่าหมูตัวต่อไปแต่ว่าถ้าตับไม่ดีเนี่ยต้องชดเชยนะตัวนี้ไม่นับฆ่าใหม่ได้ไหมเฮ้ยติดแล้วพี่ลานะเล่ค่ะเฮ้ยเต็มเลยอีสานเชื่อเฮ้ยติดแล้วพี่ลาเดี๋ยวเนี่ยลาได้ไหมยังไงวีระคือว่าข้าวเนี่ยนะเขาบอกว่าของอร่อยเนี่ยก็คือข้าว ข
ขอที่สะอาดนี่ก็คือน้ำที่พ่อแม่สอนว่านะ การกินข้าวเบิ้มอาจจะไม่ใช่ข้าวที่อร่อย หรือแบบมีอะไรที่หน้าตาสวยหรูแต่คือมันมีเรื่องของที่มาแล้วความเชื่อแล้วบางอย่างที่มันมีคุณค่า คนอื่นบางคนเนาะตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็ตอนนี้อาจจะไปอยู่ที่อื่น อาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอื่น เปลี่ยนอาหารอย่างอื่น ไม่ได้กินอาหารแบบนี้เลยไงก็ฝากถึงทุกๆคนด้วยว่าอย่าไปลืมอาหารของเราข้าวของเราอะไรนี่ค่ะต้องรักษาไว้เพราะว่ามันเป็นเม็ดพันธุ์ที่ว่าต้องสืบต่อกันตลอดไม่ต้องให้สูญพันธุ์ไม่ต้องให้หายถ้าผ่านเข้าหายเราก็หายไงเขายอมมาให้เราถ่ายทำเนี่ยพี่ว่าเขาอยากกระจายข่าวไปยังคนปากากยอที่อยู่ต่างแดนที่แบบออกไปจากภูเขาอะเขาอยากจะเหมือนกับส่งเมสเสจว่าแบบกินข้าวบ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยหรือใส่เสื้อเรานะอย่าไปรังเกียจอย่าไปอาย